มาเทศตอกให้แฟนครับเพิ่นนั่นสร้างตอกยวนสัตหีบเรียบร้อยอยู่ป่ะครับอาจารย์ อยู่ ตัวใหญ่ป่ะครับเนี่ยเป็นไงครับอาจารย์ ฮัก ใช่ครับเรียบร้อยครับผม ครับสวัสดีครับ ครับอาจารย์ได้ยังมาครับนี่ มาสั่นต่อคือเก่าแล้วเนาะ โอ้สันตอบ ในเวลาสั่นต่อแล้วตัว โอ้คือสันหลายสิผู้เดียว เพราะอันนี้มาเทศตอกให้แฟนครับเพิ่นนั่นสร้างตอกยวนสัตหีบ นี่ผมเอา2อย่างดิ นี่เอาไปได้ ปืนบอกหนึ่งแล้วก็ทางหนูอีก ที่โอ้คือสิเอาเปรียบกันแท้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิมาสั่นตอกหนูคือเก่านะครับ ครับ ได้อาจารย์มาสั่นตอกกันมื้อนี้ก็ได้ตอกมาจากครูครับอาจารย์ ตอกมา3คู่อัน 3คู่ เอามาเทศอันให้แฟนครับเพิ่นนั่นยวนสัตหีบครับนี่ อ๋อครับ มาเทศต่อให้เพิ่น3คู่นี่ เพี้ยนงามเลยครับ งามบ่ครับ 3ครูอันนี้ก็ มัน เป็น ความ แฟนครับที่เพิ่นสั่งมาจาก สร้างมาจากอยู่สัตหีบ สั ครับ ตหีบ3ครูนะครับอาจารย์ ความยาวตัวไหนครับนี่คือจัง มาสั่นตอก ประมาณ แล้วก็ 40ครับ มาเทศตอกน้ำครับ อ่า มาเทศต่อครับนี่เทศต่อให้เพิ่นนี่ครับที่เพิ่นสั่งนะถ้าได้ส่งเพิ่นเทศให้แล้วเพิ่นเทศให้แล้วครับเพิ่นบอกว่าไปเทศให้แน่ว่าซั่น อ๋อ ก็เลยมาเทศให้เพิ่น มันทดลองมึงว่าสิเขาหรือบ่เขาเบิด นั่นละเพิ่นตัวาเทศให้แน่ว่าซั่นก็เลยมาเทศปูระวันจันทร์เพิ่นละถ้าสิส่งให้เพิ่น ครับวันนี้ก็วันนี้วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์มื้อ มื้อ นี้ นี้วันเสาร์ครับ เสาร์อีก2 มื้อแล้วครับ 2 มื้อไปเฮาบัดนี้ ไปครับจักสิเป็นจังไดจังถามมา ครับจะสิหมานประมาณจังค่อยตะลุนกันครับ เขาท่านกินหรอครับ ถ้าได้กินแล้ว ทำบ่ได้ก็กินเขาก็เจ้าตาแดงหมดเนาะ ครับ ขี้เขากินเลย ไปครับ ไปครับผม เวลาแล้วนะครับวันนี้ก็สั่นอยู่น้ำเขาหน้าปีก็แล้วครับกับช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวเขา กำลังสิเกี่ยวเขา ข้างหลังอาจารย์นี่ก็เป็นเขาแก้เลยครับรอตลอด เกี่ เกี่ ย ยว วอย่าง ล้อ เดียว รถเกี่ยวอย่างเดียว ว่าเขากุ้มเหรอดิมี ห แต่เป็นเจ้า มู่ที่เพิ่นเกี่ยวน้ำแน่กับมีคือกันครับ ไปเฮา ไปครับได้เวลาแล้วครับ เรียบร้อย ตัวใหญ่ปะครับ ร้อย โอ้ตกใหญ่เลยโอ้เรียบร้อยครับนี่ คือหนังน้อยเดี๋ยวนึงดิ โอ้ถือหลังโอ้ถือขาต้องครับอาจารย์ บ่ เดี๋ยว ตาย ไป ดิ ดู บ่ตายโอ้โห โอ้ยสิรู้ครับอาจารย์ถือหลังหน่อยโอ้โหครับ เดี๋ยวเด้อเฮ็ดได้วะโทษทีเด้อเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ ครับ มาเทสตอก ครับโอเคเลยตอก เทสตอก ที่ว่าพลาดแล้วครับนี่ ทานแล้วตอกคืนนึงครับ นี่ครับโอ้เห็นจ่าๆเต็มๆเลยครับ ตอกของแฟนครับอันชลบุรีเฮา อยู่ชลบุรีนะครับอยู่สัตหีบ สัตหีบครับ อยู่สัตหีบครับนี่ครับโอ้ยิ่งน้อยเดียวครับอยู่ยิ่ง เพราะมันถือผือพี่พร้อมเลยเด้ โอ้ มันขาดทั้งเทิงนี่ โอ้ นี่มันว่าเดี๋ยวตะหนีใครตัวได้กินมัน เครื่องบาครับโอ้ถือแบบนี้แล้วเนาะครับดีเพราะว่าขันถือ ใส่แล้วเนี่ยถุงเขาใส่มาบ่ อยู่ใส่เพราะว่าแบบนี้ บ่ได้มาติมันบ่ตายเล่น มันมาตายโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอากรงไปเอาลวดนี่มาให้ใส่เขาครับ เอากงมาให้ เดี๋ยว เอา ส่วน ไป หลาย ให้ ถือแบบนี้แหละครับจังสีดีเพราะว่ามันขันยิ่งถือขี่โผมันถือทองถือพุ่งมันเราเครื่องในมันสิเดะนะครับอาจารย์ แม่นดิ ถือจังสีนะครับดี มาแล้วครับหมานมาแล้วครับ นี่เทศตอกของเจ้าครูครับอาจารย์พวก มา3คู่ 3ครูครับ เทศทั้ง3เลยป่ะครับมัน เทศทั้ง3 ทั้ง3เลยนะครับ เดี๋ยวมีอยู่รถอยู่อีก3คู่เขาเทศให้ไอ้ FC เฮานำ ครับผม ไอ้ FC เฮานำเทศสิมีอีกอยู่ นี่ก็มันมาตัวหนึ่งแล้วนะครับอาจารย์
แม่นหมาไว้ตัวหนึงแล้ว มาตัวหนึงแล้วบ่ตายกับผมก็เลยไปขังไว้ครับ ไป วันนี้ ค้าง ครับ ไว้ครับหมามาตัวหนึงแล้ว ตอกที่อันนี้เนาะครับตอก นี่ครับ มาเทศตอกที่ เทียนไทยนเอฟซีนสัตหีบ ผู้เพิ่นสั่งตอกน้ำเนาะครับ ครับเทียนให้แล้วเด้อ เขาแล้วเนาะครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เขาแล้วครับ เข้าแล้ว เขาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไป วันนี้ก็ ไป เดิน ต่อ บ้าสันต่อสันต่อไปแล้วเนาะครับอาจารย์ ครับ มาสันต่อหนูน้ำมาเทศตอกน้ำพอดีครับวันนี้แป๊บเดียวครับว่าหันถึง2 นาทีบ่ครับอาจารย์บ่ถึงนี่หรอกครับบ่ถึงครับนี่ครับวิธีการบ่แม่นว่าได้ตอกไปสันแล้วบ่เข้า โอ้ย ไปแล้วหนู ไปแล้ว นี่ครับวิธีการยืนเวลาได้ตอกไปแม่ได้ตอกไปแล้วหนูคือว่าเขาคือบ่เห็นหนูนี่ครับสังเกตเบิ่งอาจารย์วิธีอาจารย์เพนเดียมสิยืนอยู่หมดทั้งเทึ่งทีเลี้ยวเบิ่งเลยครับเลี้ยวเห็นหนูเลียนมาแม่นว่ายืนอยู่หม่องป้าพวกเราสิบ่เห็นหนูครับ ยืนแค่ที่แหละครับมองมันเลยเขายืนให้มันได้เปรียบเนี่ย หม่องเหมาะหม่องยืนหม่อง ม เป็น องเหมาะให้มันมีห เห็ ยาน มัน เนี่ย เลี้ยวเห็นเลี้ยวนี่ ผู้ใดยางมา เสียงผู้ใดกวกๆมา เอ้า มาจากไหนคือมาทีหลังครับครับสวัสดีครับไปต้นครับ มาตะหือครับ โอ้ โอ้พอดีนว่าสิมากินขวดเด็กไปบ้าน โอ้พอดีพี่น้องสู้หือกันนะครับ มันแล้วครับมื้อนี้มัน เป็นไง แล้วครับ อาจารย์ ก็มาแล้วตัวนี้ มาแล้วตัวหนึงแล้ว ครับ เป็นไดบ่นี่ เขาท่าอยู่ อา กับ จารย์มาเห็นยังครับนี่ มาอันเทียนตอกให้ลูกค้า มาสอนตอกหนูกับมาเทศตอก เอฟ น้ำครับ ซีเพิ่นสั่งตอกเพิ่นเลยบอกเทศให้ กับมีผู้หนึงสบายยังกับผมจำซื้อเดียวทีใดไปแล้วเพิ่นสั่นเข้าไปเลยนะครับ ส่งคลิปมาให้เบิ่งอยู่คุณหมอแม่กับคุณหมอที่มาครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มี ที่ กั อยู่ใน รับ คลิป ผม นะครับ เดี๋ยวโอ้พี่ก้อง ว่าพี่น้องอาจสิมีบ่นี่อาจสิมีมุมมอง หลายมุมมองครับเก่าๆนะครับ อย่าว่าสั่นมาสิเพราะในเพราะเยสได้เปิดไปทางไหน ว่าหัน คุณ เพิ่ ครับ มภาพอยู่ เสียงต่ำๆอยู่ทางคุณเลยครับ อย่างว่าพ่ออยู่ซึ่งบ่รู้เรียนเลยเหรอเป็นไงบ่นี่อาจารย์ ไปต่อตัว ไปต่อไปสั่นต่อไป เดี๋ยว ครับ ติดตามต่อไปครับผม ครับผมสี วันนี้ ใส่ มาเทศตอกประมาณ50ตัวละ50ตัวแล้วครับมื้อนี้ สิบตอก 50ตัวแล้วอาจารย์นะครับผม ครับผมไปครับยายไปน้ำกันครับ ครับผม เรียบร้อยอยู่ป่ะครับอาจารย์ตัวใหญ่ป่ะครับอู้เรียบร้อยถือใส่ครับถือดักอู้ตัวใหญ่เลย ถึงนังน้อย อู้เหี้ยครับมาแล้ว อันนี้ตัวที่สองนะครับอู้มีแต่ตัวใหญ่เลยตอกเป็นตอกอันไหนครับอาจารย์ นี่ ตอกตอกคู่ที่สองนะครับมือนี้เอามาจะคู่ครับเอามา มา สา สาม มคู่ คู่ครับ บักาก อู้มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เทศตอกให้เพิ่นพอดี ครับผมอู้ตัวใหญ่เลยแค่แนวอยู่ค โอ้ รับ บ่ตาย ถึกหนังพอดีครับ ถึงกระขังโอ้ยโทษแห้งกระดาษเลยครับโอ้ตัวใหญ่เลย ห้วย มันสิรุดมันหลุด บ่หลุด ป่ะครับ มันค่าเห็มแต่กับบ่แน่ใจ โอ้เลยครับ จับหางไปก่อนห้วย ตุ๊บปองยาตุ๊บปองเหี้ยป้าตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวครับบักอากไง
ขัวกินขึ้นนี่เลยเป็นไงครับอาจารย์ ห่วยครัวเลยแล้วเนาะครัวเด็ก เลย เนาะ นะครับขัวเด็กเลยครับ ครัวเด็กเลย นี่ครับตัวที่2ได้มาแล้ว2ตัวครับ ป่องถอย ทีซอยตุ๊ปองโอ้มีแต่ตัวใหญ่เลยครับส่วนนี้ก็ตัวที่อาจารย์สั้นกับเขาครับเขา เขาตะตุยใหญ่ครับ เขาตัวใหญ่เลย เดี๋ยวแต่ว่าหนูน้อยหนูใหญ่เขาเบิ้ลละว่าตะตุย ขนูต้องเขานี่อาจารย์สั้นเรียนออมขาได้เลยครับเรียนออมตัวคนได้เลยครับ ครับ โอ้ตัวใหญ่ได้ผลงานมันนี่ก็ได้มา2แล้ว ได้2แล้วครับเดี๋ยวไปต่ออีกเนาะ ครับผมไปต่อ จัก ไป ศึกสาว ไปสั้นเมื่ออีกจักเทียหนึงครับจังสีเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ขึ้นนี่แล้วนะครับอาจารย์ ครับครับ ครับ ขวดเด็กขวดเด็ก เนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์ฮักใช่ครับเรียบร้อยโอ้บักใหญ่เลยครับบาทนี่โอ้มาอีกแล้วครับโอ้บักใหญ่เลยเต็มข้ออาญะ เลย เต็มข้ออาญะเลยครับเนี่ยครับ เสียบถือข้อพอดีเรียนขวดลาดมาย กขึ้นนะครับอาจารย์ผมรุดป่ะครับ บรรลุดอก บ่รุดดีนะครับ บรรลุด โอ้มีแต่หลุนใหญ่ๆเลยครับมือนี้จักตัวแล้วครับอาจารย์ผมจักตัวแล้วครับสามแล้วครับ ถามแล้วครับบักอาก โอ้มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ มีแต่ใหญ่ๆไซส์บิ๊กนี่แหละครับ โอ้มือนี้ตอกที่เอามาเทศเขาเบิดทุกคูเลยนะครับ เขาเบิดทุกคู่แล้วครับ แต่ว่าขายดีต้องเกี่ยวเขาออกแล้วเด้อครับเกี่ยวเขาออกแล้ว มันจังหนูจังหอมดี ครับมันเกี่ยวเขาออกแล้วนี่เบิ่นสิได้ใส่ถุงปุ๋ยพุ่นติครับ ถุงปุ๋ยแล้วมาใส่เอาตะเกาครับโอ้มาแล้วนะครับอาจารย์มื้อนี้ มาแล้วโอ้โห โอ้คือให้ครับอาจารย์ไม่สิจับตายดิครับ ตายทะลัว เอาครับเดี๋ยวขอปนหนูปนหยังออกซอยอาจารย์พอก่อนเด้อครับ หมดทวงขาด เซ่ นี่ครับผลงานที่ไปสานต่อกับอาจารย์ครับ โอ้สุดยอดครับอาจารย์ ต้องขึ้นกับไฟกวางเขาตา เด็กหนูไว้ก่อนเอา อาจารย์ว้าวครับ แต่ว่าอาจารย์ไปบุรีรัมย์ประมาณเกือบชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกลัวๆได้ ๆ มา ผม 3 ไอ พี่น้องผมยางบ่ไหว ขาลาด ผมปวดเข่าไหมครับผมยางบ่ไหวใส่รถกับอาจารย์ไป ครับ แต่ว่าสุดยอดเลยดีครับ เป็นได้พ่อปอม ถูก นั่ง นี่ ตายพ่อปอมดังไฟ ตายตัวหนึงครับ แต่ตัวนึงแล้ว แต่ว่าตัว ดัง ซุ่มนี่ ไฟทั้งกี้เขา เครื่องดังไฟทั้งกีเข่าท่า อีก2ตัวอยู่ในถุง เศร้ากินด้วยกีเข่าบัดนี้กินครัวหนูกับยากหนูถึง มันกินหอดอาจารย์ ว่าจะ ยากสิ มันกินหอดอาจารย์ อาจารย์ผมกับผม ครับ ผมถือในเผย เอาทีครับเอา นี่ครับ ไอพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปบูซ่า โอ้โห ใส่เสื้อมากเพิ่นกันนะมากเพิ่นกันนะ เนี่ยก็ตอกมาสิ ตอก ว้าวว้าวว้าวอย่านะตัวอาจารย์มันคือบ่ตาย บ่ตาย บ่ตายครับเพราะว่ายิ่งถึงหนังครับ ข้อหน่อยนึง
แต่ว่า กินแบงก็บ่หลุด แต่ว่าหมอนี่ตายปะ ตายครับเอาคืออื่นมาถึงโขก ตายแล้ว จังครับ โคก เนาะ อ่ะ อืม นี่ครับมื้อนี้ก็ แต่ว่าผมว่าสิขาดเหมือนตึ้ง3ด้วยกันแล้วนี่มึงหั่นน่ะ ห้วย พอกินบ่เบิดได้พอ กินบ่เบิดด้วย กินสวง เอา ที่ จั ต้ ก อง ส มา อง โน่มาตากแข็งไปเลย เนาะพอเนาะ ใช่แล้ว แล้วอาจารย์ให้อาจารย์เอาตอบมาโชว์พี่น้องกัน โอ้ยเข้าไม้เข้าไม้ ไม่พออิ่มหรอบ่เขา ปังหูจี้ไหม ฮะ หูตัดยินอยู่ครับกินถานี่ละปั้นที่3ครับผม พ่อมันดีปากออกมาพ่อ บ่เอาแล้วมันจัดมันกัด ได้2 โอ้ได้สองสามตัวครับ เนี้ยเขาฝากก่อน ครับผมกินเขากันได้ ไม่กินเขาเด้อ อาจารย์ นี่ครับเบิ่งต่อทีน้ำอาจารย์เอามาเทศมื้อนี้ครับ ที่มาเทศตอกเทศ3ตัวมื้อนี้ วันไฟจะไปคักบรรยากาศถึงห้องถึงไห้ หนูซึ้งกันมา เนี่ยครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ผลงานครับของตอก แต่ว่านี่พี่น้องตอกเลยอาจารย์จำได้บ่ใส่ตัวได้เนี่ย ใส่ถึง3ครับ ใส่ทั้งสาม สามมันบอก ใส่ ครับ ทั้งสามครับ ถึง3แต่ว่าเอาสีบ่พี่น้อง โอ้ห่วย ตัวใดอาจารย์จำได้บ่ตอกตัวใดอันใด จำได้ครับ อาจารย์ป้ายสีให้เพิ่นเด้อ ป้ายสี ป้ายสี โอ้แต่ ล่มยัน ลงยัน ล่มยันเฮ้ยวันนี้สุดยอดเลยพี่น้องเห็นไม่เห็นอยู่ ตัวสุดท้ายแม่น ไม่เห็นแล้ว อันนี้ อืม อันนี้ตัวที่สอง แต่ว่ามันมีขีดบอกอยู่เนาะอาจารย์เนาะ มีขีด ของตัว มัน ใอาจารย์ คนละ อาจารย์จำได้อยู่ มันยาวบ่ทอกันตัว ครับผมพ่อเป็นไงห้อง ตัวนี้ยาวกว่าหมู เขาเส้นเลยกินครับคือบ่มีนั่นมีนี่แล้วจี้กินเลยเป็นไง หัวน้ำเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้รถไปหาตะไคร้ ก่อน หาเครื่องคั่ว พ่อ นะ นั้น หาเครื่องคั่ว ยังว่าสั่นว่าสีถอนน้ำยาไป น้ำยาบ่มีว่ะ น้ำยาขวดหนึงใส่ผู้เดียว นั่งทานกันย้อนไปหิวเขา ผมมื้อนี้ก็เสียดกินทั้ง บ่มาเกียนเลยนี่แหละ พี่น้องนี่บรรยากาศ ครับ นี่แหละ บรรยากาศกลางทงกลาง เอิ้นว่า นี่ครับกลางทงกลาง การรอคอย ให้ มันเป็นการทรมานเลยผู้ใดที่ไปถ่าคนก็รอกันเองเนาะ น้ำยาขวดหนึงมันสะได้เปิดได้ออกกันบ่พอบ่นี่ บ่ทันออกอีสิออกอยู่ ออกรอบเดือนก็พอเนาะ ออกรอบกินเขาแล้วเรามีแห้งแล้วก็เป็นน้ำท่วนแล้วล่ะ มันเสียงเงียบๆมันจัง ดังไกลเนาะ เสียงดังสนั่นปั้น โอ้มื้อนี้เขาคือครบทีมถึงทีม ครบทีม นี่ครบทีมครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้บ่ผิดพลาดเลยครับมื้อนี้ อันนี้โอ้ปัดนิ้นจ่าเนาะพ่อหน่อยพี่หน่อยเราเอามาให้โอ้ยมันก็ย้อนย่องเบา ฝากขอบคุณ ฝากขอบคุณพี่หน่อยนี่ครับ พี่หน่อยครับ แล้วฝากรองเท้าไม่ใส่ คือได้ยางแต่7โมง อันรองเท้าตะกอนน่ะมีแตะมืนหง่ายังว่าตีใน หัว กา เสียบ หัวเสียบ อันนี้ใครเนี่ย ผู้จะว่าสั่นว่าสีเถอะอาจารย์ ครับ ผมหิวเขาไหม หิวเขากระเฮ็ดตัวให้พ่อปอมถอนขนตัว บ้านนี้ก็เขากะสีคิดอยู่คิดกินแล้วเขาบอกพี่บอกน้องซะจังนั่งไปเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดหยังเมนูหยังกินเนาะพ่อเนาะ ครับผม ครับผม ครับผมเอาพ่อบอกพี่บอกน้องเพิ่นซะพ่อพี่น้องเพิ่นอยู่ทางพุ่น ลูกสาวครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขาเจ้า ติดตามเนาะ เบิ่งติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์กดเสียดให้ถึงพ่อปอมหรือว่าพ่อน้อยหรือว่าทีมงานของเฮาไอ้ต้นไอ้รถไอ้ทองเฮาหรือว่าอาจารย์ยิงเฮาสิล่ะครับเพิ่นก็เป็นทีมงานของเฮามาหาอยู่หากินน้ำกันมื้อนี้ก็บ่หมันมาเลยครับได้10ตัวติโอ้ย สาม คือได้3 3ตัวเข้าเดียวนี่พ่อ ครับ ชั่วโมง ข้าวตัวข้าวเดียวครับ เสียไปซ้ อีกจักไปอีกจัก มื้อนี้ ปากหนึ่ง เฮาสิได้กินก็พี่น้องก็จังตาติดตามเด้อครับว่าเพิ่นสิกี้หรือเพิ่นสิย่างหรือเพิ่นสิอ้อมหรือเพิ่นสิแกงก็จังเบิ่งนะครับผมก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาหางนกยิงหนูก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับผม ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ